โปโกะครับสวัสดีค่ะในคลิปนี้โปโกะจะมาแชร์ไอเดียการรีไซเคิลยีนเก่าให้เป็นกล่องใส่ของเก๋ๆค่ะเราใช้กระป๋องมาเป็นแกนข้างในทาสีกระป๋องหรือว่าไม่ทาสีก็ได้นะคะนำเสื้อยีนเก่ามาตัดแยกชิ้นตามตะเข็บและล็อกกระเป๋าออกตัดผ้ายีนเป็นเส้นๆความกว้าง 3.5 เซนติเมตรและตัดแบ่งเส้นยีนตามความสูงของกระป๋องบวก 1 เซนติเมตรโปโกะใช้ 16 เซนติเมตรค่ะพับครึ่งผ้าแล้วเย็บตามแนวยาว จากนั้นนำมาติดรอบกระป๋องตัดยีนเป็นเส้นยาวๆพับครึ่งแล้วเย็บเพื่อนำมาสานกับยีนที่เราแปะไว้ก่อนหน้า
สื้อที่เราตัดเก็บไว้กับฝาของกระป๋องปิดให้ด้านคอเสื้อหางขึ้นบนแล้วก็พับลงมานะคะตัดผ้าหนังเทียมเป็นวงกลมแล้วก็นำมาแปะก้นและฝากระป๋องสุดท้ายให้ติดตกแต่งด้วยลูกไม้และลูกปัดตามใจชอบเลยค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Pogo Craft ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ